getting ready with passages, a few verses from Hebrews 5, because he would have loved how deep this goes. ก็จริงๆแล้วคุณแกรี่ก็เป็นเพื่อนที่ดีของผมแล้วก็เป็นสิ่งที่ยากที่จะรู้ว่าเขาไม่สบายแล้วก็จริงๆวันนี้ผมจะแบ่งปันในพระธรรมฮีบรูบทที่5ก็เป็นสิ่งที่ถ้าแกรี่อยู่เขาคงจะชอบมากในพระธรรมตอนนี้ I remember as a kid starting to read the Bible, and a lot of the things about Jesus sort of made sense to me. แล้วผมจำได้ถึงตอนสมัยเด็กๆที่ผมเริ่มที่จะอ่านพระคัมภีร์แล้วเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ต่างๆนั้นก็เริ่มเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันสมเหตุผลสมผล Then I read the book of Hebrews and it ruined everything. แล้วเมื่อพอผมเปิดอ่านในพระธรรมฮีบรูปุ๊บผมก็รู้สึกว่าข้อมูลพระเยซูที่ผมอ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากันกับพระธรรมฮีบรูเท่าไหร่ In the next passage after mine today, Paul tells the Hebrews he wants them to move from baby's milk to adult meals, to meat. แล้วในพระธรรมฮีบรูตอนท้ายๆเราจะพบว่าอาจารย์เปโลเขาเตือนนะคะคนว่าเขาอยากจะให้พวกเราที่เป็นผู้เชื่อนั้นเปลี่ยนจากผู้เชื่อที่ยังเป็นทารกอยู่เป็นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วฝ่ายจิตวิญญาณ So today we're going to move on to meat in Hebrews chapter 5 verses 1 through 4. วันนี้เราจะอ่านนะคะในพระธรรมฮีบรูนะบทที่5ข้อ1ถึง4ซึ่งเป็นพระธรรมตอนที่ช่วยให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น Can we please read in Thai and English at the same time verses 1 through 4? ขอเราช่วยอ่านในพระธรรมฮีบรูบทที่5ข้อ1ถึง4ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษในขณะเดียวกันได้ไหมคะ We don't have it in the insert though, right? No. Okay. Well, I'll read it and then we'll let Pat read it. If you'd like to read along, you definitely can. โอเคไม่เป็นไรนะคะ ถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์ก็อ่านตามได้ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ Ready, set. For every high priest chosen from among men is appointed to act on behalf of men in relation to God, to offer gifts and sacrifices for sins. He can deal gently with the ignorant and wayward, since he himself is beset with weakness. Because of this, he is obligated to offer sacrifice for his own sins, just as he does for those of the people. ฝ่ายมหาปุโรหิตทุกคนก็เลือกมาจากมนุษย์และแต่งตั้งไว้ให้แทนมนุษย์ในบรรดาการซึ่งนะคะเกี่ยวกับพระเจ้าคือนำเครื่องบรรณาการและเครื่องบูชามาถวายเพื่อลบล้างบาปท่านแสดงใจอดทนนานด้วยความรักต่อคนเขลาและคนหลงผิดได้เพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนเพราะเหตุนี้ท่านจึงต้องถวายเครื่องบูชาเพื่อลบล้างบาปทั้งของตัวเองและของคนทั้งปวงด้วยและไม่มีผู้ใดตั้งตนเองเป็นปุโรหิตได้แต่พระเจ้าทรงเรียกเหมือนอย่างทรงเรียกอาโรน So God's word is saying there has to be someone who goes to God for us and offers gifts and apologies. ซึ่งพระคำของพระเจ้าบอกว่าจะต้องมีใครบางคนนะคะซึ่งเป็นคนกลางที่จะเป็นคนที่ทูลขอการอภัยโทษและถวายเครื่องสังเวยบูชาต่อพระเจ้าแทนเรา That's really not much of a relationship. แต่ถ้าเรามองตรงนี้เราจะพบว่านั่นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์ที่สนิทเท่าไหร่ How many relationships in your life need someone to go for you to talk to the other person? เราคิดว่าในชีวิตของเรามีไหมความสัมพันธ์ลักษณะแบบนี้ที่จะต้องมีคนกลางที่จะไปพูดกับอีกคนหนึ่งแทนเรา Why do we even need somebody like that at all? ทำไมตอนนี้เราถึงไม่จำเป็นที่จะต้องการคนกลางแบบนั้นอีกแล้ว We have to answer that question all the way back in the beginning with Adam and Eve. ถ้าเราจะตอบคำถามนี้เราจะต้องย้อนกลับไปในปฐมกาลตั้งแต่อาดัมกับเอวา When Adam and Eve disobeyed God, it was the greatest breakup of all time. เมื่ออาดัมกับเอวาเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เป็นการนะคะที่แตกหักจากพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด The relationship was completely broken. They were kicked out of the garden God made for them, and it has been broken ever since. แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขากับพระเจ้าก็ได้แตกหักลงแล้วพวกเขาได้ถูกขับไล่ออกจากสวนเอเดนและความสัมพันธ์นั้นก็ขาดสะบั้นลงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา It was so broken and separate. At one time, God flooded the entire world and killed everybody except for one family.
แล้วนะคะซึ่งความสัมพันธ์นั้นแตกหักลงแล้วอีกครั้งหนึ่งที่พระเจ้าก็ได้ลงโทษชาวโลกโดยการส่งน้ำท่วมโลกมานะคะแล้วมีแต่ครอบครัวเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตได้ But then God chose one man, Abraham, หลังจากนั้นพระเจ้าก็เลือกชายคนหนึ่งก็คืออับราฮัม and raised up an entire people for himself called Israel. แล้วพระเจ้าก็ตั้งเขาแล้วเขาก็ได้เป็นต้นตระกูลของอิสราเอล And they would reject him over and over and over again. แต่ว่าลูกหลานของเขานั้นก็ได้ปฏิเสธพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่าอีกครั้งหนึ่ง And as rude and as hurtful as they were to God, he still tried to fix the relationship. แน่นอนว่านะคะเขาได้ทำในสิ่งที่ขัดขวางขัดขืนต่อพระเจ้าหยาบคายต่อพระเจ้าแล้วก็ทำให้พระเจ้าเสียใจนะคะในความสัมพันธ์แต่ว่ายังไงก็ตามก็พยายามที่จะคืนดีกับพระเจ้า So he gave a high priest. แล้วนะพระเจ้าก็เลยให้อยากจะให้ประชาชนของพระองค์กลับมาคืนดีกับพระองค์ทุกครั้งพระเจ้าจึงแต่งตั้งปุโรหิตมหาปุโรหิตขึ้นมา Someone from the people who would risk their life to go in front of God and say, "We are sorry." ซึ่งมหาปุโรหิตนั้นคือคนที่นะคะพระเจ้าเลือกขึ้นมาเขาเป็นคนที่พระเจ้ายอมรับแล้วก็อยู่ในท่ามกลางของคนประเทศของเขาที่จะเป็นตัวแทนไปอยู่ต่อหน้าพระพักพระเจ้าแล้วบอกว่าขอโทษขอลบล้างบาปให้กับประเทศนี้ด้วย But this high priest wasn't the best high priest possible. They too had offended God. แต่ว่ามหาปุโรหิตนี้เขาก็ไม่ใช่มหาปุโรหิตที่จะดีพร้อมสมบูรณ์แบบเพราะว่าตัวเขาเองเป็นมนุษย์แล้วเขาเองก็ทำบาปผิดต่อพระเจ้าด้วยเช่นกัน So they had to offer sacrifices for themselves. ดังนั้นมหาปุโรหิตเองพวกเขาจะต้องทำการสังเวยบูชาและถวายสักการะบูชาลบล้างบาปผิดของตัวเองด้วย And on the Day of Atonement, they would redo that asking and saying, "I'm sorry," again and again and again. และในวันที่ถวายสักการะบูชาประจำปีนั้นพวกเขาจะต้องทำพิธีกรรมแล้วก็ถวายขอโทษพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งทุกๆปีเป็นประจำWhen the writer of Hebrews talks about going to meet, it means we have to understand all of history to see that all of history has been pointing to Jesus. แล้วเมื่อผู้เขียนพระธรรมฮีบรูบอกว่าเราตอนนี้ล่ะพระธรรมฮีบรูนั้นเป็นเนื้อหาที่เป็นอาหารแข็งฝ่ายจิตวิญญาณแล้วสิ่งที่เขากำลังพูดหมายถึงว่าเราจะต้องย้อนกลับไปศึกษาถึงประวัติศาสตร์เบื้องหลังที่มาเพื่อเราจะเข้าใจเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่สื่อถึงการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์In the Old Testament of the Bible, over 300 times something is said, and in the end, Jesus was the one that fulfilled those quotes from the Old Testament. 300 times. และในพันธสัญญาเดิมนั้นมี300ครั้งนะคะที่ได้พูดถึงว่าและในท้ายที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์นั่นแหละที่จะเป็นผู้ที่ทำให้นะคะการถวายสักการะบูชานั้นสำเร็จลงด้วยสมบูรณ์แบบ But I think this picture is the most powerful. แล้วผมอยากให้เราดูในรูปภาพนี้ด้วยกันQRS, WX. I'm out of the alphabet. My fault again. I can. I was about to start the Thai alphabet. You don't want me to try that. All right. This is a picture. It's actually a model, a small model of Jerusalem. อันนี้นะคะเป็นภาพของแบบจำลองของกรุงเยรูซาเล็ม When Jesus was on earth, this is what it looked like. อันนี้นะคะตอนที่พระเยซูคริสต์อยู่บนโลกนี้นั่นคือสภาพเป็นอยู่ It was a very large and beautiful city with a giant temple in the middle. เราเป็นเมืองที่ใหญ่โตมากนะคะแล้วมีพระวิหารใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางเมือง This morning we sang a song that said, "Enter the temple and worship the Lord our God." ก่อนเช้าวันนี้เราได้ร้องเพลงถึงการที่เข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าและร้องเพลงสรรเสริญพระองค์ If you were alive in Jesus' time, you could not enter the temple. แต่ถ้าหากว่าพี่น้องมีชีวิตอยู่ในยุคของพระเยซูคริสต์แล้วก็พี่น้องไม่สามารถเข้าไปในพระวิหารแห่งนี้ได้ You and I are Gentiles, outsiders. เพราะว่าทั้งคุณและผมแล้วเราต่างเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่เป็นคนนอก
If we walked up the Temple Mount and walked inside, this is as far as we're allowed to go. อันนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาจากข้างนอกแล้วเดินไปข้างในนั้นอันนั้นคือสถานที่ที่เราสามารถเข้าไปได้ถึงมากที่สุดแค่นั้นเอง Only a Jew could enter through this fence. มีเพียงนะคะคนยิวเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปถึงกำแพงแห่งนั้นได้ This is one of the reasons why Jesus got so mad at the people selling animals in the temple. เราจะพบนะคะว่านะคะอันนี้เป็นสถานที่ที่พระเยซูคริสต์นั้นในบันทึกไว้ในพันธสัญญาใหม่ที่พระเยซูโกรธมากเมื่อเห็นคนขายสิ่งต่างๆขายของกันในพระวิหารของพระเจ้า Jesus was angry because there were animals and money changers taking up the only place where you and I could worship God. พระเยซูโกรธมากเพราะว่านะคะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสัตว์ต่างๆนะคะขนาดในพระวิหารของพระเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่เขาใช้ในการถวายสักการะบูชา They had made the temple a shopping mall and he was very angry. แล้วพวกเขาเปลี่ยนพระวิหารของพระเจ้าเป็นศูนย์การค้านะแล้วก็เป็นตลาดพระเยซูจึงโกรธมาก If you are a Jew, you can even go inside the first door of the temple. ถ้าหากว่าคุณเป็นคนยิวคุณสามารถที่จะเข้าไปในประตูแรกในอาคารหลังนั้นได้ So how can we sing songs about entering into this temple? Unless any of you are Jews, you're not allowed. แล้วเราจะร้องเพลงที่บอกว่าเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้าได้ยังไงเว้นแต่ว่าคุณจะเป็นคนยิวถ้าไม่อย่างนั้นคุณจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป Even more, if you're a Jewish woman, you can only go this far. ถึงแม้คุณจะเป็นคนยิวก็ตามถ้าคุณเป็นคนยิวที่เป็นผู้หญิงคุณก็เข้าไปได้แค่นี้เท่านั้น Only men can go through the second door, and men, you can only stand next to the door. แล้วมีเพียงผู้ชายเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในประตูแห่งที่สองได้แล้วผู้ชายที่เข้าไปนั้นก็แค่ยืนอยู่ตรงประตูตรงข้างๆประตูที่สองเท่านั้น But a priest can go all the way to the altar and offer an animal's life for sins. แต่ว่ามหาปุโรหิตเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปทะลุจนถึงลานในการนะคะถวายเครื่องสักการะบูชาเท่านั้น If you are a priest, you can offer sacrifices on the altar. On some days, you could go up onto the temple floor. ถ้าว่าคุณเป็นมหาปุโรหิตคุณสามารถที่จะเข้าไปในตรงที่แท่นบูชาได้และถวายสักการะบูชาได้และบางครั้งเท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปในพระวิหารตรงนั้นได้ If you were a high priest, you could go all the way to the veil against the room where God's presence was housed. แต่ว่าถ้าหากว่าคุณเป็นมหาปุโรหิตผู้สูงสุดคุณจึงมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทะลุไปจนถึงตรงที่เป็นผ้าม่านนะคะซึ่งที่สถานบริสุทธิ์ที่สุดได้ Yet we sing songs about going to the presence of God. เราร้องเพลงนะที่เกี่ยวข้องกับการไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า If you said that to a Jew in Jesus' time, he would assume that you are crazy. ถ้าหากว่าเราร้องเพลงนี้นะคะให้กับคนยิวฟังในยุคของพระเยซูเขาคงคิดว่าเราคงเป็นบ้า To go into the presence of God, you would have to be the only high priest on the only day of the year that you are allowed to go in. เพราะว่าในการที่จะเข้าไปสถานบริสุทธิ์ที่สุดต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าตรงนั้นได้เนี่ยคุณจะต้องเป็นมหาปุโรหิตผู้สูงสุดและต้องเข้าไปในวันที่เจาะจงของแต่ละปีเท่านั้นถึงจะสามารถเข้าไปได้ When the high priest goes past the veil and into the presence of God, he would sprinkle the blood of an animal to cover all the sins of Israel. เมื่อมหาปุโรหิตผู้สูงสุดเข้าไปในม่านนะคะพระวิหารตรงนั้นที่บริสุทธิ์ที่สุดเขาก็จะเอาเลือดของสัตว์เนี่ยมาประพรมสถานที่นั้นเพื่อเป็นการแสดงว่าเป็นการขอพระเจ้าที่จะยกโทษล้างบาปผิดให้กับคนอิสราเอลด้วย And because his relationship with God is broken also, he has to redo it every single year. และเนื่องจากมหาปุโรหิตผู้สูงสุดเองเขาก็เป็นคนบาปแล้วบาปต่อทำผิดต่อพระเจ้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำอย่างนี้ทุกๆปี But in case you were thinking this is only for Jews, it's for us too. แล้วนะเมื่อเราคิดว่านะสิ่งนี้สำหรับเป็นคนยิวสำหรับพวกยิวเท่านั้นแต่จริงๆสำหรับเราด้วย I want to just sum up a couple passages. First, from Colossians chapter 1. ผมก็อยากที่จะสรุปในข้อพระธรรมในโคโลสีบทที่
Colossians chapter 1 says that when we do not have Jesus, we are separated from God, we are His enemies, and we are evil in our behavior. ซึ่งในพระธรรมโครินธ์บทที่1นะคะสรุปไว้ว่าถ้าหากว่าเรานั้นนะเนื่องจากว่าเราทุกคนนั้นนะคะถูกแยกจากพระเจ้าเราจึงเป็นศัตรูกับพระเจ้าในเรื่องของจิตวิญญาณของเรานะคะเราทำบาปผิดมากมาย That sounds like the temple. We can't go near Him. แล้วนั่นเหมือนกับในภาพของพระวิหารนะพระเจ้าก็คือเป็นที่อยู่ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเข้าใกล้พระวิหารได้ Ephesians chapter 2 says that we are dead in our crimes against God and that we follow the devil. ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2บอกว่าพวกเรานั้นได้ตายแล้วเนื่องจากความบาปผิดของตัวเองแล้วเรานั้นจึงเป็นผู้ที่ติดตามวิญญาณชั่วต่างๆ It says we only obey our bodies and we deserve His anger. ซึ่งพระธรรมตอนนี้บอกว่ามนุษย์ธรรมชาติของมนุษย์ที่เป็นคนบาปนั้นเราจะเชื่อฟังทำตามเนื้อหนังของเราเองและทำบาปผิด This is about as bad as it can get. อันนี้คือสิ่งนะคะที่ในชีวิตของเราที่เราทำบาปต่อพระเจ้า Whether you want to think about you right now or the Jews back then, we are separated and far from God. ไม่ว่านะเราจะคิดถึงตัวเองในตอนนี้หรือว่าคนยิวในยุคนั้นก็ตามพวกเราต่างถูกแยกออกจากพระเจ้า And sometimes it does make sense to send someone else to say sorry. และบางครั้งเราจะมองว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะให้คนอื่นนะคนที่เป็นตัวแทนของเราไปบอกว่าขอโทษแทนเรา I got to pick on somebody here. Let's pick on Kim. That'll work. ยกตัวอย่างผมจะเลือกนะ Everyone loves to be pulled into a sermon. I need somebody though. If I accidentally bumped into Kim and knocked her down on the way to church, she might be mad. สมมุติว่ายกตัวอย่างว่าแล้วสมมติว่าผมไปชนคิมแล้วเขาก็ล้มลงเนี่ยเขาอาจจะโกรธ Actually, probably not. But let's pretend. Let's pretend she got very mad. อาจจะไม่โกรธก็ได้แต่ว่าสมมุติว่าโกรธมาก And she refused to even talk to me. แล้วคิมเองก็ไม่อยากที่จะพูดคุยกับใครอีกเลย Wouldn't even look at me. แล้วก็ไม่อยากที่จะมองหน้าด้วย This would never happen. อันนี้ก็คงไม่มีวันเกิดขึ้นแบบนี้ But who could I go to be a middleman to help me say sorry? แต่ว่าใครล่ะที่ผมจะเข้าไปหาเขาเพื่อเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างผมกับเธอ Who? Who would be a good choice to go between us and say sorry for me? ใครจะเป็นคนที่เหมาะสมที่ผมจะเข้าไปคุยด้วยเพื่อให้เป็นคนไกล่เกลี่ยระหว่างผมกับคิม Gone, right? It's obvious. The choice is so obvious. Why gone? Preach. Why gone? คิดว่าเป็นการแต่แน่นอนว่าเลือกนี้ทางเลือกนะคะตัวเลือกนี้เนี่ยชัดเจนมากแต่ทำไมต้องเป็นการด้วย I heard it. It's from Pastor. This is cheating. It's cheating, but he's right. Closest to her. I wouldn't pick somebody riding by on a motorcycle. แน่นอนว่านะเลือกการเพราะว่าการเป็นสามีและเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดของเขาใช่ไหมคะผมแน่นอนผมจะไม่มีวันเลือกคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านอยู่กลางถนนนั้นเป็นคนไกลเกลี่ย They have zero relationship at all. เพราะว่าคนภายนอกนั้นเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคิมเลย But God does. แต่ว่าการมี This is reason number one why Jesus is the high priest that all of history has been waiting for. อันนี้นะคะเราจะเห็นว่านะพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นมหาปุโรหิตใหญ่ผู้สูงสุดที่มหาปุโรหิตทั้งหลายนั้นเขารอคอยพระองค์อยู่ I need us to go on to the next passage, verses 5 and 6. เดี๋ยวผมจะไปต่อในพระธรรมต่อมานะในข้อที่5ถึง6 I'll read it in English and then I'll ask Pet to read in Thai. Here it is. Hebrews chapter 5, verses 5 and 6. So also, Christ did not exalt himself to be made high priest, but he was appointed by him who said to him, "You are my son. Today I have begotten you." As he says also in another place, "You are a priest forever, after the order of Melchizedek." ในพระธรรมฮีบรูบทที่5ข้อ5ถึง6นะคะในทำนองเดียวกันพระคริสต์ก็ไม่ได้ทรงยกย่องพระองค์เองขึ้นเป็นมหาปุโรหิตแต่ทรงรับพระเกียรตินี้มาจากพระเจ้าผู้ได้ตรัสกับพระองค์ว่าท่านเป็นบุตรของเราวันนี้เราได้ให้กำเนิดท่านและได้ตรัสอีกแห่งหนึ่งว่าท่านเป็นปุโรหิตเป็นนิจ
เป็นแบบอย่างของเมลคีเซเดก Jesus actually should not have been a high priest at all. จริงๆแล้วพระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่ควรที่จะเป็นมหาปุโรหิตเลย If you can remember back to when the Israelites left Egypt, only one tribe could be priests. ถ้าหากว่าพี่น้องจะจำได้นะคะในประวัติศาสตร์คือเมื่อตอนที่คนอิสราเอลออกมาจากประเทศอียิปต์นั้นมีเผ่าเดียวเท่านั้นที่สามารถที่จะเป็นมหาปุโรหิตได้ It was the tribe of Levi, and Jesus was not a Levite. ซึ่งเป็นเผ่าของเลวีและพระเยซูคริสต์นั้นไม่ได้เกิดมาจากเผ่าเลวี If you read in Matthew 1, Jesus descended from King David. ถ้าเราอ่านในพระธรรมมัทธิวบทที่1เราจะพบนะคะว่าที่มาของพระเยซูคริสต์พระองค์นั้นเป็นสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ดาวิด Jesus came from the line of kings, not the line of priests. พระเยซูคริสต์นั้นทรงมาจากเชื้อสายของกษัตริย์นะคะไม่ใช่จากเชื้อสายของปุโรหิต And you do not pretend to be a priest if you are not. นะคุณไม่ควรที่จะเสแสร้งหรือทำตัวเป็นปุโรหิตถ้าคุณไม่ใช่ Once King Saul, king of Israel, made a sacrifice because he was impatient. มีครั้งหนึ่งในพันธสัญญาเดิมตอนที่กษัตริย์ซาอูลนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลเขาได้ถวายเครื่องสักการะบูชาแทนมหาปุโรหิตเพราะว่าเขาอดทนรอคอยมหาปุโรหิตตัวจริงมาไม่ไหว The priest was taking too long, so the king offered a sacrifice. เพราะว่ามหาปุโรหิตนั้นเขาเดินทางมาใช้เวลานานแล้วพระราชานั้นก็รู้สึกอดทนไม่ได้ And God took his entire kingdom away and gave it to David. แล้วเนื่องจากการที่เขาไม่รอคอยมหาปุโรหิตมาทำพิธีแต่ทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเขาได้รับโทษโดยการที่พระเจ้าฉีกราชอาณาจักรของเขาทิ้งมอบอาณาจักรของเขาแผ่นดินของเขาให้กับกษัตริย์ดาวิดแทน Another time, King Uzziah of Israel went into the temple and offered incense inside the temple. และอีกครั้งหนึ่งพระราชาอุซยาของอิสราเอลนะคะเขาก็เข้าไปในพระวิหารแล้วก็เผานะเครื่องหอมบูชา It was a really bad idea. God immediately struck him with leprosy and his skin dried up. ซึ่งนะคะเขาได้ถวายเครื่องนะเผาบูชาเครื่องหอมให้กับพระเจ้าแต่เป็นความคิดที่ไม่ดีมากนะคะเพราะว่านะคนที่ทำได้ต้องเป็นบุรุษเท่านั้นพระเจ้าลงโทษเขาโดยทำให้เขานั้นเกิดเป็นโรคเรื้อนขึ้นมาทันทีทันใด I'm getting my workout. Inside, behind the veil, there was a box called the Ark of the Covenant. แล้วในข้างในตรงกลางในข้างหลังม่านตรงนั้นข้างในภายในห้องนั้นชั้นในลับนั้นน่ะจะมีกล่องอยู่กล่องหนึ่งกล่องลับหนึ่งเราเรียกว่าหีบพันธสัญญานะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นแผ่นศิลาพันธสัญญาของพระเจ้าอยู่ข้างในหีบนั้น Once the Jews were moving the ark, the presence of God, and it was on a wagon. นะแล้วมีครั้งหนึ่งในที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ก็คือว่าคนยิวเขากำลังขนย้ายหีบพันธสัญญาของพระเจ้านั้นกลับไปในกรุงเยรูซาเล็มนะคะแล้วเขาก็ขนย้ายโดยการใช้เกวียนนะคะมีสัตว์ลาก The wagon bounced, and the ark began to fall. แล้วเนื่องจากเกวียนนั้นก็ไปชนกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำให้หีบพันธสัญญานั้นเกือบที่จะหล่นลงมา And a man who was not a priest grabbed the ark and saved it. แล้วทหารนะคะชายคนหนึ่งนะคะซึ่งในขบวนทหารนั้นซึ่งเขาไม่ใช่เป็นมหาปุโรหิตแต่ว่าเขากลัวว่าหีบพันธสัญญาจะหล่นจะตกลงมาหักเขาก็เลยจะเอามือไปยื่นพยุงไว้ Does anyone remember what happened to him? เราจำได้ไหมว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้ He immediately died. ก็คือว่าพระเจ้าก็ลงโทษชายคนนี้ตายทันที If you are not a priest, you do not pretend to be a priest. ถ้าว่าคุณไม่ใช่ปุโรหิตมหาปุโรหิตคุณไม่สามารถที่จะทำพิธีการเป็นเสแสร้งเป็นปุโรหิตได้ But God gives two reasons why Jesus is a perfect priest. แต่ว่าพระเจ้าทรงให้เหตุผลสองอย่างที่บอกว่าทำไมพระเยซูคริสต์ถึงเป็นมหาปุโรหิตที่สมบูรณ์แบบได้ Number one, God says He is my son. อย่างแรกคือพระเจ้าบอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรของเรา That's the kind of person I want to send to say sorry. อันนั้นคือคนที่พระเจ้าอยากส่งไปเพื่อที่บอกว่าขอโทษ If one of you knocked me over in the door and I were upset with you,
my son would be a great choice to send to me. ถ้าว่ามีใครบางคนมาชนผมหรือว่าทำร้ายผมล้มลงแล้วถ้าว่าคุณจะมาขอโทษผมแล้วก็ลูกชายของผมจะเป็นตัวแทนที่ดีมากที่จะมาไกล่เกลี่ยแทน My son has curly hair and giant eyes and he's really cute. ลูกชายของผมเขาก็มีผมหยิกๆแล้วก็ตาใหญ่ๆแล้วก็น่ารักมาก If he came to me and said, "Daddy, please forgive them." ถ้าสมมติว่าลูกชายมาหาผมแล้วบอกว่าพ่อครับช่วยยกโทษให้เขาด้วย It's game over. It's going to happen. It's done. There will be forgiveness. แน่นอนว่าผมก็จะเห็นแก่ลูกชายเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ติดใจเอาเรื่องอะไรผมจะยกโทษให้ทันที So how much more a father who loves you if we send his son to ask for us? ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระบิดาของเรารักเรามากแค่ไหนนะในการที่เขาส่งลูกของเขามาเพื่อเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยขอโทษยกโทษให้กับเรา But that doesn't mean Jesus gets to walk into the temple and offer sacrifices yet. แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูนั้นจะต้องเข้าไปในพระวิหารแล้วก็ถวายเครื่องบูชาให้กับเราแบบนั้น He's not a Levi, but he is a priest, just like a man named Melchizedek. พระองค์ไม่ใช่มาจากเผ่าเลวีแต่ว่าพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตใหญ่เหมือนกับเมคิเซเดกคนนั้น In the book of Genesis, Abraham is traveling and he meets a man named Melchizedek. ในพระธรรมปฐมกาลเราจะพบนะคะว่าอับราฮัมเขากำลังเดินทางอยู่ระหว่างทางเขาก็เจอกับชายคนหนึ่งชื่อนะเมคิเซเดก Melchizedek is a very strange name. It means king of righteousness, king of goodness. ซึ่งเมคิเซเดกนะคะเป็นชื่อที่แปลกเพราะหมายความว่าเป็นพระราชาของความชอบธรรม Anybody know someone named the ruler of all things good? มีใครในที่นี้บ้างที่รู้จักใครบางคนที่มีชื่อว่าผู้ปกครองหรือเจ้าแห่งสิ่งดีงามทุกอย่าง That's kind of a wild name to have. แน่นอนว่าคงจะเป็นชื่อที่แปลกประหลาดนะคะที่เราจะมีแบบนั้น And apparently he was from the city of peace. และจริงๆแล้วเข้ามาจากเมืองแห่งสันติสุข So he's the king of good from the city of peace. ดังนั้นเขาจึงเป็นพระราชาแห่งความดีงามและมาจากเมืองแห่งสันติสุข But this strange Melchizedek appears from nowhere, praises God, and then Abraham gives him a ton of money. แล้วนะซึ่งกษัตริย์เมเคเซเดกนั้นเขาก็มาจากที่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเขามาถึงเจอระหว่างทางแล้วเขาสรรเสริญพระเจ้าและอับราฮัมก็รู้สึกซาบซึ้งมากแล้วก็เคารพนับถือมากจนให้มอบสิ่งของต่างๆเงินต่างๆให้กษัตริย์องค์นี้ถวายเป็นเครื่องบรรณาการให้มากมาย That story is so strange that some people wonder if Melchizedek might have actually just been Jesus. ซึ่งเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดมากบางคนก็สงสัยว่าจริงๆแล้วกษัตริย์เมคิเซเดกคนนั้นอาจจะเป็นพระเยซูแปลงร่างมาก็ได้ I don't know the answer to that. ก็จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้คำตอบ But I do know that Hebrews says Jesus is a priest just like Melchizedek. แต่ผมรู้ว่าในพระธรรมฮีบรูบอกว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นมหาปุโรหิตเป็นนิจเหมือนอย่างเมคิเซเดก He is a priest forever. เพราะว่าเขาเป็นมหาปุโรหิตเนืองนิจคือตลอดไป So at this point I need you to stand up. I do this every time, sorry, but stand up with me. อยากให้พี่น้องช่วยยืนขึ้นผมชอบทำแบบนี้ Here's what we know so far about Jesus from this passage. Number 1, he is a king. อย่างนี้คือสิ่งที่เรารู้จากในเรื่องราวในพระคัมภีร์คือเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์อย่างแรกคือพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ Like Melchizedek, he's eternal. Don't punch anybody. เหมือนเมคิเซเดกพระองค์ทรงเป็นอยู่นิรันดร์นะคะ And just like Melchizedek, he's a priest. แล้วเหมือนกับเมคิเซเดกพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิต All right, you can sit down. พี่น้องนั่งลงได้ That's hugely important. He's a king, which means he has the right to rule. นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากเขาเป็นกษัตริย์นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เพราะว่าหมายความว่าพระองค์ทรงมีอำนาจสิทธิอำนาจที่จะปกครองได้ He's eternal, which means he can't be taken away from us. พระองค์ทรงเป็นอยู่นิรันดร์การหมายความว่าไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างพระองค์ออกไปได้ And he's also a priest who can offer sacrifice for us. และพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิต
ที่จะสามารถนะถวายสักการะบูชาแทนเราได้ If that wasn't good enough, he's the very Son of God. และแน่นอนว่าสิ่งที่ดีมากที่สุดคือพระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า So he's allowed to go. He has a relationship, but what's the sacrifice? ดังนั้นพระองค์จึงได้รับอนุญาตให้เข้าไปในพระวิหารสูงสุดได้แล้วพระองค์ทรงเพราะว่าพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น Here's the last passage, chapter 5 of Hebrews, verses 7 through 10. ในพระธรรมนะสุดท้ายในพระธรรมฮีบรูนะครับบทที่5ข้อ7ถึง10 Starting with verse 7, it says, In the days of his flesh, Jesus offered up prayers and requests with loud cries and tears to him who is able to save him from death. And he was heard because of his reverence. Although he was a son, he learned obedience through what he suffered. And being made perfect, he became the source of eternal salvation to all who obey him, being designated and chosen by God a high priest after the order of Melchizedek. ฝ่ายพระเยซูขณะเมื่อพระองค์ทรงเป็นมนุษย์อยู่นั้นพระองค์ได้ทรงร้องอธิษฐานและทูลวิงวอนด้วยน้ำพระเนตรไหลต่อพระเจ้าผู้ทรงสามารถช่วยพระองค์ให้พ้นจากความตายได้และพระเจ้าได้ทรงสดับเนื่องด้วยความยำเกรงของพระเยซูถึงแม้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตรพระองค์ก็ทรงเรียนรู้ที่จะนอบน้อมยอมเชื่อฟังโดยความทุกข์ลำบากที่พระองค์ได้ทรงทนเมื่อพระเจ้าทรงทำให้พระเยซูเพียบพร้อมทุกประการแล้วพระเยซูก็เลยทรงเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความรอดนิรันดร์สำหรับคนทั้งปวงที่เชื่อฟังพระองค์โดยพระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ให้เป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเซเดก Jesus lived his entire life with respect and love towards God. พระเยซูทรงดำเนินชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่ด้วยความเคารพยำเกรงแล้วที่มีความเคารพรักและยำเกรงที่มีต่อพระเจ้า Most high priests had to offer every year a new sacrifice, a new sacrifice, and a new sacrifice. มหาปุโรหิตผู้สูงสุดนั้นทุกๆปีเขาจะต้องทำการถวายเครื่องสักการะบูชาทุกๆปีใหม่ทุกๆปี A short animal's life was offered for a short forgiveness, it would seem. ดังนั้นชีวิตของสัตว์นะที่ตายลงนั้นก็เป็นสัตว์ที่ตายแทนสำหรับความบาปของคนนั้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น But Jesus was to be an eternal sacrifice, an eternal source of life. แต่ว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นเครื่องถวายสักการะบูชาเครื่องสังเวยบูชานิรันดร์การที่สามารถถวายบูชาได้ตลอดนิรันดร์ It was the largest possible gift ever. อันนี้นะคะเป็นของขวัญที่เยอะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มากที่สุดที่เท่าที่จะมีได้ But this passage says it wasn't enough that he just sacrificed himself. แต่ในพระธรรมตอนนี้บอกว่านอกจากนั้นยังไม่พอในการที่พระองค์นั้นได้ถวายสักการะบูชาโดยเอาชีวิตตัวเองเข้าแลก Just like a human high priest, Jesus had to suffer also. เช่นเดียวกันนะเหมือนกับมนุษย์เราพระองค์จะต้องทนทุกข์ทรมานด้วย Now Jesus was perfect in that he was righteous and good. ตอนนี้ก็คือว่าเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงดีพร้อมสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมแล้วก็ไม่เคยมีบาป But to be a perfect high priest for you and for me, he had to suffer as a human. แต่ในการที่จะเป็นนะคะเป็นปุโรหิตที่สูงสุดที่แทนคุณและผมนั้นพระองค์จะต้องรับการทนทุกข์ทรมานด้วย Can you wave at me if you've played a sport, seriously played a sport in your life? ถ้าว่าใครได้เคยเล่นกีฬาในชีวิตช่วยยกมือแบบนี้หน่อย So you know what it's like to struggle to get better. แล้วคุณถ้าคุณเคยเล่นกีฬาแล้วพยายามทำให้ดีคุณจะรู้ถึงความรู้สึกว่าพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเล่นกีฬาให้เก่งขึ้น I remember once in school there was a very good basketball player and I was watching him. แล้วผมจำได้ว่าตอนที่ผมยังเรียนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วโรงเรียนนั้นแล้วผมก็เห็นทีมบาสเกตบอลที่เก่งมากแล้วผมกำลังดูเขาเล่นอยู่ He would make so many shots. I could hardly believe it. แล้วคนนั้นผู้เล่นคนนั้นเขาก็ได้ทุ่มลูกนะชุดลูกลงเยอะมากแล้วผมแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง
So I asked him, "Can you teach me how to shoot?" แล้วผมก็ถามชายคนนั้นว่าขอสอนผมหน่อยได้ไหมฉันอยากจะเล่นเก่งเหมือนเธอจังเลย And he tried. He just said, "Just do it like this." แล้วชายคนนี้ก็บอกว่าก็เธอก็แค่ทำอย่างนี้เท่านั้น And I tried and I tried and I tried. Nothing. Just wasn't happening. แล้วผมก็พยายามทำหลายรอบแต่ว่าก็ไม่เกิดผลดีเท่าไหร่ Finally, he said, I don't know how to help you. ในที่สุดชายคนนี้ก็บอกว่าฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจะช่วยเธอได้ยังไง I mean, that felt terrible. แล้วผมก็รู้สึกแย่มากข้างใน Later on in school, though, I met another player who I think was just as good. แล้วนะคะต่อมาผมก็เจอผู้เล่นอีกคนหนึ่งแล้วผมคิดว่าเขาก็เล่นเก่งมาก He told me, "This is going to take you years." แล้วชายคนนี้ก็บอกว่าถ้าเธออยากฝึกให้เป็นนักเล่นที่เก่งเธอจะต้องฝึกฝนเป็นปีเลยนะ And he taught me one small thing. แล้วเขาก็สอนผมอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ง่ายๆอย่างหนึ่ง He taught me to keep my arm pointed at the basketball hoop the entire time. เขาสอนให้ผมทำอย่างนี้ตลอดเวลาที่บาสเกตบอล And then he taught me something else. แล้วเขาก็สอนอีกอย่างหนึ่ง And something else. แล้วก็สอนอีกแบบหนึ่ง And he told me it took him years to learn. แล้วซึ่งเขาบอกผมว่าจะต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้เรียนรู้แบบนั้น He was not a pure natural athlete. ซึ่งนะเขาไม่ใช่ซึ่งชายคนนี้บอกว่าเขาก็ไม่ใช่นะคะเป็นนักกีฬาที่เก่งมาโดยธรรมชาติหรือว่าแต่กำเนิด Because the guy who had struggled, he actually knew how to help me. เพราะว่าชายคนนี้เนี่ยบอกผมว่าเนื่องจากว่าเขาไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งกีฬาตามธรรมชาติแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขาถึงรู้ซึ้งถึงความรู้สึกของคนที่พยายามเล่นและทำให้ดี So when I see this passage talking about Jesus crying and we know he was sweating blood trying not to give up on God, it encourages me. ดังนั้นเมื่อผมเห็นพระธรรมตอนนี้ที่บอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าแล้วพระองค์ก็มีเหงื่อพระเสโทของพระองค์ไหลเป็นเหมือนหยดเลือดพระองค์กำลังอธิษฐานด้วยการต่อสู้ดิ้นรนภายในพระธรรมตอนนี้หนุนใจผมอย่างมาก If Jesus had walked to the cross and died with a smile, he can't help me. ถ้าสมมติว่าพระเยซูคริสต์นั้นทรงเดินไปที่บนไม้กางเขนแล้วพระองค์ทรงยิ้มล่านะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกทรมานอะไรแล้วก็ตายแบบนั้นผมคิดว่าพระธรรมตอนนี้คงไม่ได้หนุนใจผมเท่าไหร่ But when the perfect priest took the perfect sacrifice to a perfect God and he gave himself away, it hurt. แล้วเมื่อพระมหาปุโรหิตผู้สูงสุดที่ดีที่สุดแล้วนำเครื่องถวายบูชาที่ดีที่สุดมาต่อพระพักพระเจ้าแล้วมาถวายบูชาสิ่งนี้ด้วยความยากลำบากต่างๆนี้สิ่งนี้รู้สึกว่าเจ็บปวด And even though it cost him his life, he still did it. ถึงแม้ว่าการที่เขาพระเยซูจะถวายชีวิตของตัวเองนั้นน่ะนะเป็นสิ่งที่ยากลำบากมาก That's someone I can go to and I can say, "Help me, please."And he can teach me. แต่ว่าพระองค์ก็ทำนะอันนั้นคือคนที่ผมอยากจะเข้าไปหาพระองค์แล้วบอกว่าพระองค์ช่วยผมด้วยและสอนผมด้วย If someone is following Jesus and it's easy for them, don't ask their advice. ถ้าสมมุติว่ามีใครบางคนที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วการติดตามพระคริสต์นั้นเป็นเรื่องง่ายดายมากสำหรับเขาแล้วก็อย่าไปขอคำแนะนำจากคนนั้นFollowing Jesus is hard. It's a fight. เพราะว่าการติดตามพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องยากเป็นการต่อสู้ And that's what I want in my life. I want to fight and I want God to fight in me so I can be like Jesus. และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการในชีวิตผมต้องการให้ต่อสู้และผมต้องการให้พระเจ้าช่วยผมในการต่อสู้เพื่อผมจะเป็นเหมือนพระคริสต์มากขึ้น And I want that for you. และผมก็อยากให้พี่น้องเป็นแบบนั้นด้วยAll right, stand with me. Let's sum it up. All of them together. Here they พี่น้อง come. ช่วยยืนขึ้นแล้วก็สรุปด้วยกัน Here's what we've learned about Jesus in what? 7 verses. 7 verses. He is a king. พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ He is eternal. พระองค์เป็นนิรันดร์ He is the Son of God. พระองค์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า He is a priest. พระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิต He has suffered. พระองค์ทรงทนทุกข์ Just like me. เหมือนกับฉัน So he can help me. เพื่อที่พระองค์จะช่วยฉันได้
I want to do that one more time, and then I need you to teach someone else who Jesus is. This is the meat. ผมอยากให้พี่น้องช่วยทำอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็กลับไปสอนคนอื่นทำนะคะ We've heard a lot about what Jesus did to save us. เราเรียนรู้มากมายเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พระเยซูได้ทำเพื่อช่วยเหลือเรา This is exactly how it worked. อันนี้คือนะสิ่งที่จะทำให้เกิดผลได้ถ้าเราทำแบบนั้น What comes first? โอเคอันดับแรกคือพระองค์ทรงเป็น He is the king. พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ He is eternal. พระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ He is a priest. พระองค์เป็นมหาปุโรหิต Oh. Son. Restart. เอาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ King. กษัตริย์ He is eternal. เป็นนิรันดร์ The Son of God. เป็นพระบุตรของพระเจ้า A priest. มหาปุโรหิตสูงสุด And he has suffered พระองค์ทนทุกข์ like me. เหมือนฉัน And he can help me. และพระองค์สามารถช่วยฉันได้ One more time, a little อีกรอบ faster. หนึ่งเร็วๆนะคะ You could just go at the same time as me this time. Ready? He is a king. He is eternal. He is the Son. He is a priest. He has suffered like me, and he can help me. All right, please teach that to somebody and let them teach it back to you. ขอพี่น้องช่วยไปสอนนะคะใครบางคนนะคะแล้วก็ให้สอนเพื่อนของเราอยู่ข้างๆเราแล้วให้เพื่อนเราทำตามนะสอนเราด้วยนะ Eternal, God, priest. He suffered. And he can help. Yeah, that's it. Switch if you haven't. Teach it the other direction. ขอสลับคู่กันสลับกับเพื่อนเราเมื่อกี้เราทำให้เพื่อนแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนก็ทำให้เราดูบ้าง Use whatever language you need to use. ใช้ภาษาอะไรก็ได้นะคะ Yeah. Now, I would like you to find someone in a different section and teach with them. Find someone in a different section. You have to move. Find someone. ขอพี่น้องนะคะช่วยไปหาคนในแถวคนละโซนกับเรานะข้ามนะคะข้ามเขตนะไปหาเพื่อนคนละฝั่งกับเราเพื่อสอนถึงตรงนี้ด้วย Pick someone in one of the 4 different sections. นะคะคนละกรุ๊ปกับเรานะ Nice job. เก่งมาก โอเคเก่งมากค่ะ That is beautiful. All right, head back to wherever you're sitting. กลับนั่งที่เดิมได้นะคะ 2 nights ago, I had a friend send me an article that claimed that Jesus never existed. ก็เมื่อ2 วันก่อนก็มีเพื่อนคนหนึ่งส่งหัวข้อมาหาผมแล้วบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่มีตัวตนอยู่จริง The article tried to convince people that Jesus was made up. He was just a story. ซึ่งหัวข้อที่เขาส่งมาคนเขียนเรื่องนี้พยายามที่จะโน้มน้าวคนให้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นเรื่องราวที่แต่งขึ้นเองไม่ได้มีจริง People who actually study history consider that a silly thought. ซึ่งนะคนที่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่ศึกษาในประวัติศาสตร์มาจะพบว่านะสิ่งที่เขาเขียนมาเนี่ยเป็นเรื่องเหลวไหล But I really don't need to study history to think that's a silly thought.
แต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อพิสูจน์อะไรมากมาย I could just understand the meat of the Bible. ซึ่งผมเพียงแค่เข้าใจนะเนื้อหาที่เป็นอาหารแข็งในพระคัมภีร์นี้เท่านั้น I could just understand that 40 authors wrote 66 books over 5,000 years, and they all point to Jesus. เพราะว่าถ้าผมอ่านในพระคัมภีร์ผมจะพบว่ามีคนเขียนในพระคัมภีร์นี้40 คนในระยะเวลา 5,000 ปี และสิ่งที่เขาเขียนมานั้นต่างก็ชี้ประเด็นไปที่พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกัน Jesus has fulfilled everything God has ever put in place since the beginning of time. พระเยซูคริสต์ได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ได้พระเจ้าได้วางแผนไว้แล้วนั้นสำเร็จลงแล้วตั้งแต่อดีต That is impossible to fake. เพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะผิดพลาด Thank you for doing that. You looked beautiful doing it. ขอบคุณมากในการที่พี่น้องให้ความร่วมมือทำนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากที่พี่น้องทำด้วยกัน Let's pray. ขอเราร่วมใจกันในทานนะคะ Lord Jesus, it really couldn't be any better than you. ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าคงจะไม่มีผู้ใดแล้วที่จะดีเท่ากับพระองค์ I'm not even sure why you listen when we talk. ผมอยากที่จะให้พระองค์ให้เราให้ความมั่นใจพระองค์จะในการที่เราเชื่อฟังในสิ่งพระองค์สอน But you do listen, and for some reason you also love us. แต่พระเจ้าของเรานั้นทรงฟังเราแล้วพระองค์ทรงรักเราด้วย And as many mean things and angry things as we've done towards you, you still want to forgive us. ในท่ามกลางความชั่วร้ายสิ่งต่างๆที่ไม่ดีที่เราทำต่อต้านพระองค์นั้นพระองค์ก็ยังรักเราอยู่ You still want to give your life for us. พระองค์ยังคงต้องการมอบชีวิตของพระองค์ให้กับเรา You still want to be a priest and go to God for us. พระองค์ยังต้องการที่จะเป็นมหาพระบิดาที่จะเข้าไปทูลขอยกโทษต่อพระเจ้าให้กับเรา And now you're waiting to come back and get us. และตอนนี้พระองค์ทรงรอคอยที่จะกลับมารับเรา We are not that important. เราไม่ใช่เป็นคนที่สำคัญอะไร But you are merciful. แต่พระองค์ทรงเป็นด้วยพระเมตตา And you give us more than we deserve. และพระองค์ทรงประทานให้เรามากกว่าที่เราสมควรจะรับ And we are so thankful. และเรารู้สึกขอบคุณมาก Thank you that your presence isn't in a small building. ขอบคุณมากสำหรับการที่พระเจ้าในการอยู่ต่อหน้าพระองค์นั้นไม่ใช่ในอาคารเล็ก But you have made a temple of everyone that follows Jesus. แต่ว่าพระองค์ทรงสร้างพระวิหารอยู่แล้วในหัวใจของทุกคนที่ติดตามพระเยซู Thank you, Father, for sending your Holy Spirit to live in us. ขอบคุณพระบิดาที่พระองค์ทรงส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในชีวิตของพวกเรา Make us brave to tell the rest of the world who you are. ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่จะมีความกล้าหาญที่จะบอกโลกใบนี้ว่าต้องเป็นใคร We welcome you and ask this all in your name, Jesus. เรารับพระองค์อยากจะทูลขอในนามของพระองค์พระเยซู Amen.